สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดินวันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับจริงด้วยแต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกันอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับใช่แล้วครับน้องฟ้ากดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใครถ้าพี่ๆพร้อมแล้วงั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยคำเตือนนิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆหรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งและไม่ได้มีเจตนาชักจูงชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคมผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้นสถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริงจึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมายโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับเฮ้ยพวกมึงกูดูดีหรือยังวะวันเสาร์บ่ายปืนมารอเทที่หลังวัดซึ่งเป็นสถานที่นัดหมายเขาส่องกระจกรถจักรยานยนต์หลายครั้งหันมาถามลูกน้องก็หลายครั้งจนพวกลูกน้องมองหน้ากันงงๆโคตรดูดีเลยครับพี่ปืนหล่อมากครับพี่วันนี้พี่ปืนอะแต่งตัวโคตรหล่อนัดสาวไหมล่ะครับฮันแน่ผมชักจะอยากเห็นสาวที่พี่นัดไว้แล้วละสิพี่ปืนตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่ตี 5ขนาดเนี้ยสาวต้องสวยมากแน่ๆเลยเว้ยลูกน้องต่างตื่นเต้นดีใจกันยกใหญ่ที่พี่ปืนของเขาคิดจะจีบสาวเสียทีเพราะวันๆเอาแต่คลุกอยู่ที่ยิมแนะนำสาวไหนมาให้ก็ไม่สน เฮ้ยไอเทมาโน่นแล้ววะหุบปากไปเลยพวกมึงอะปืนหัวเราะในลำคอเบาๆเมื่อเห็นเทเขาจับจักรยานยนต์แล้วเข้ามาจอดก็รีบสั่งให้ลูกน้องเงียบเสียงห้ามพูดเรื่องสาวที่ไม่มีอยู่จริงเด็ดขาดและพอเห็นว่าคนที่มาเป็นเทไม่ใช่สาวที่ไหนพวกลูกน้องของปืนก็พากันขมวดคิ้วหมุนเทปืนก็ระบายยิ้มออกมาพร้อมกับเรียกชื่อเทอย่างดีใจก่อนจะเดินเข้าไปหาว่าไงเทมึงมีเรื่องอะไรจะคุยกับกูอะเทก้าวลงจากรถร่างสูงมองคนตรงหน้านิ่งกลิ่นน้ำหอมจากตัวปืนมันลอยฟุ้งออกมาจนแม้แต่เอฟเรนและเตที่มาจอดรถอยู่ข้างหลังเทก็ยังได้กลิ่นแต่ตั้งแต่มาถึงเทก็เอาแต่มองปืนโดยไม่พูดอะไรเขากำลังจะมาคุยเรื่องสำคัญบางอย่างและตอนนี้ก็กำลังประเมินอีกฝ่ายอยู่เงียบสีหน้ามึงดูไม่โอเคนะเว้ยหรือว่าลูกน้องกูตัวไหนไปหาเรื่องมึงวะใครปืนหันควับไปมองลูกน้องของตัวเองเรียงคนสายตาปืนที่มองทำเอาแต่ละคนนั้นสะดุ้งโยงเฮ้ยเปล่านะครับผมเปล่านะพี่ปืนผมก็เปล่านะพี่ใครจะกล้าไปเล่นกับพี่เทมันวะแต่ละคนรีบโบกมือโบกไม้ปฏิเสธพอปืนหันกลับมามองเทก็ยังเห็นว่าเขาจ้องมองตนไม่หยุดแล้วมึงมีเรื่องอะไรวะหรือว่าปืนยิ้มกว้างออกมาทันทีกับความคิดของตัวเองและเมื่อเห็นท่าทางของเขาสายตาของเทก็ยิ่งเข้มขึ้นจนยากจะอ่านออกแต่มันก็ยังจ้องมองปืนไม่วางตาวันนี้ปืนสวมเสื้อแขนสั้นเผยกล้ามบนต้นแขนแล้วรอยสักกระบอกปืนที่โผล่พ้นออกมาจากแขนเสื้อรูปร่างสูงลำที่มองได้อย่างชัดเจนเพราะเป็นเสื้อเข้ารูปทำให้เทนั้นพอจะประเมินได้ว่าอีกฝ่ายล่ำกว่าเทียนทั้งกล้ามขาที่มองเห็นได้ชัดเพราะปืนใส่กางเกงขายาวดูแล้วรูปร่างของปืนนั้นสูสีกับชาติเลยซึ่งก็ถือได้ว่าตัวใหญ่กว่าเทียนคนที่ยืนกอดอกพิงรถจักรยานยนต์คู่ใจประเมินคู่ชกของเทียนคร่าวๆก็ยืนตัวตรงก้าวเข้ามาหาปืนที่ยืนยิ้มกว้างอยู่ตรงหน้าล้มมวยซะเทเข้าเรื่องในทันทีที่เขานัดปืนมาวันนี้ก็เพื่อจะมาเคลียร์ทางให้เทียนอย่างที่เคยทำปืนหุบยิ้มฉับสีหน้าและแววตาเปลี่ยนไปทันทีมึงว่าไงนะ
ชี่ยเท เสียงที่เอ่ยเรียกชื่อเทเต็มไปด้วยความเจ็บปวดปืนกัดฟันแน่นยืนนิ่งสุดท้ายก็หัวเราะออกมาอย่างผิดหวัง กูบอกว่าให้มึงล้มมวย เทตอบเสียงนิ่งโดยไม่ใยดี ปืนเย้ยหยันตัวเองอยู่ในใจที่อีกฝ่ายนัดมาเจอในวันนี้ เป็นเขาเองที่มันบ้าเฝ้าฝันเพ้อเจ้ออยู่คนเดียว ถ้ามึงทำอะไรให้เทียนคนของกูแม้แต่นิดเดียว อย่าหาว่ากูไม่เตือนนะ น้ำเสียงเข้มกับสีหน้าจริงจังของเททำเอาลูกน้องของปืนพากันหัวหด ใครก็รู้กิตติศัพท์ของเทดี เรื่องต่อยตีต่อให้เป็นนักมวยก็ลงไปนอนอยู่ใต้เท้าเทมาแล้ว นักมวยค่ายชอแสนชัยก็เคยมีเรื่องกับเขาหลายคน สภาพแต่ละคนนั้นตอนกลับมาคือต้องนอนหยอดข้าวต้มกันไปหลายวัน แค่พูดชื่อเทขนาดรถถังเองลูกชายเจ้าของค่ายยังมีสะดุ้งถ้าจะให้มีเรื่องกันต่อให้คนนักมวยมาทั้งค่ายสู้กับเทและลูกน้องแต่ละคนก็โหดๆทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่า แต่ปืนกลับหัวเราะออกมาแววตาเจ็บปวดถูกเก็บซ่อนเอาไว้อย่างรวดเร็วถ้าเป็นคนอื่นมาพูดอย่างนี้ปืนคงเท้ากระตุกและได้วัดกันไปเสียตอนนี้ว่าใครมันจะแน่กว่าใครแต่พอเป็นเทเขากลับทำไม่ลง กูว่านะ กูชักอยากจะลองดีซะแล้วอ่ะ อยากรู้เหมือนกัน ว่าตีนมึงจะหนักสักแค่ไหนวะ ปืนไม่ได้บอกว่าเท้าใครจะหนักกว่าใครราวกับว่าเขาไม่ได้คิดจะตอบโต้เทขมวดคิ้วหมองเมื่อถูกอีกฝ่ายยียวนก็เริ่มที่จะโมโห เฮ้ยลูกพี่ มึงคิดว่ากูจะไม่กล้าเหรอวะ ไอ้เชี่ยปืน เททลาเข้าไปกระชากคอเสื้อของปืนแล้วตะคอกถามทำเอาลูกน้องของปืนพากันร้องลั่นเรียกลูกพี่ของตัวเองด้วยความเป็นห่วงแบบสุดๆจะเข้าไปช่วยแต่ปืนก็ยกมือห้ามเอาไว้ มึงคงทำแบบนี้มาตลอดเลยสินะ ทำอะไร เท่ชะงักทำให้คนที่ถูกกระชากดึงคอเสื้ออยู่ยกยิ้มขึ้นอีกครั้ง ที่ไอ้เทียนชนะน็อกทุกครั้ง ก็เป็นเพราะมึงนี่เอง เทนิ่งไปที่ได้ยินอย่างนี้แต่ถึงจะเป็นเพราะเขาแต่ใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาดูถูกฝีมือของเทียน มึงจำเอาไว้นะ เทียนชนะด้วยตัวของเขาเอง กูแค่ไม่อยากให้เขาต้องเจ็บตัว ฝีมือของเทียนไม่ต้องให้เทมาล้มมวยคู่ต่อสู้เทียนก็สามารถเอาชนะได้ไม่ยากแต่ที่เททำก็เพราะเหตุผลอย่างที่พูดคือไม่อยากให้เทียนต้องเจ็บตัวเท่านั้น และเมื่อได้ยินอย่างนี้แววตาของปืนก็ฉายแววเจ็บปวดออกมาวูบหนึ่ง มึงรักไอ้เทียนมากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ปืนมองเพื่อนสมัยเด็กของตัวเองด้วยสายตาที่ทำให้เทต้องผลักอีกคนออกห่างปืนเคยเป็นเด็กวัดมาด้วยกันโดยที่มีเทเป็นลูกพี่ตอนอยู่ที่วัดก็รักใครสามัคคีกันดีแต่พอเติบโตขึ้นแล้วแยกย้ายกันออกไปก็เริ่มที่จะห่างเหินกันยิงปืนไปเป็นนักมวยอยู่ที่ค่ายคู่แข่งของเทียนพวกเขาก็แทบจะไม่ได้คุยกันเลยนับตั้งแต่นั้นมา กูรักมันมาก รักยิ่งกว่าชีวิตของกูซะอีก มองจากสายตาของปืนเทพอจะรับรู้บางอย่างได้ เขาอ่านใจคนได้อย่างรวดเร็วจึงบอกให้อีกฝ่ายได้ฟังชัดๆเทไม่เคยให้ความหวังใครและก็ไม่คิดจะทำเพราะในใจของเขามีแค่เทียนเท่านั้น ไอ้เชี่ยเทียน มันมีอะไรดีนักหนาวะ มันดีกว่ากูตรงไหนอะ ปืนถามออกมาจนลูกน้องยังมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจว่าพี่ปืนของตนหมายความว่าอย่างไรที่พูดแบบนี้ มึงพูดเชี่ยอะไรของมึง พี่ปืนพูดอะไรออกมาว่านั่น นั่นสิ กูว่าไม่ใช่แล้วว่ะ เชี่ยหรือว่าคนที่มีปืนชอบมาตลอดจะเป็นพี่เทจริงๆวะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้สนุกกันไหมครับรอติดตามตอนต่อไปด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
หนังสือเสียงที่มาแรงฮอตฮิตติดลมบน และเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในตอนนี้มาแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องเด็กช่างรักจริง นิยายที่จะพาทุกคนเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศการใช้ชีวิตของแก๊งเด็กช่างที่มีครบทุกรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นความฮาความบ้าของลูกผู้ชาย และความสัมพันธ์ที่อบอุ่นระหว่างเพื่อนๆในแก๊งที่มีพระเอกและนายเอกคู่หลักในเรื่องนี้ด้วยแอดบอกเลยว่าความรักของทั้งคู่นั้นทุกคนจะได้ลุ้นจนตัวโก่งยิ่งกว่าวันหวยออกซะอีกเพราะนายเอกของเราปากแข็งซะเหลือเกินส่วนพระเอกนั้นก็รักนายเอกจนสุดหัวใจให้ตายแทนก็ยอมทำไมมันคนละทิศคนละทางแบบนี้เนี่ยฟังแค่นี้แอดก็ลุ้นตามแล้วแถมเราจะได้สัมผัสกับศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่เป็นส่วนสำคัญในเรื่องอีกด้วยเอาล่ะแอดจะไม่สปอยแล้วนะไปตามลุ้นความรักของเขาทั้งสองคนในเรื่องได้เลยสนุกมันฮาและซึ้งอย่างแน่นอนแถมนิยายเสียงเรื่องนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งที่มียอดวิวมากที่สุดในช่อง YouTube Noob Official มาแรงเกินต้านโดยยอดวิว 20,000 วิวภายใน1วันและในเวอร์ชันนิยายเองก็ปังไม่แพ้กันเมื่อนิยายเรื่องเด็กช่างรักจริงได้สร้างตำนานบทใหม่ที่ยังไม่มีสถิติไหนทำได้โดยยอดอ่าน 48,000 วิวใน1วันพร้อมทะยายขึ้นอันดับหนึ่งนิยายมาแรงใน Read Arrive ภายใน2วันโดยอัพไปได้เพียงแค่ตอนเดียวเท่านั้นในทันวาลัยเองนิยายเรื่องเด็กช่างรักจริงก็ได้ถูกคัดเลือกเป็นท็อป 5 นิยายสุดปังในเดือนกรกฎาคมและได้เข้าชิงรางวัลทันอวอร์ด 2021 ความแรงยังฉุดไม่อยู่เมื่อเว็บ Fiction Log ก็ติดอันดับนิยายสุดฮอตประจำสัปดาห์ในทันทีที่อัพลงเว็บไปได้เพียง 2 วันพร้อมกับสร้างสถิติใหม่ด้วยยอดวิว 100,000 วิวใน 3 ตอนเท่านั้นและยังคงแรงอย่างต่อเนื่องแบบเกินต้านเมื่ออัพไปได้เพียง 10 ตอนยอดวิว 1 ล้านวิวก็แตกในทันทียังไม่หมดเพียงเท่านั้นในเวอร์ชันอีบุ๊กอัพลงเว็บไปได้เพียง 24 ชั่วโมงก็ติดอันดับหนึ่งพร้อมด้วยป้ายแดงเบสเซลเลอร์อีบุ๊กขายดีฮอตฮิตขึ้นหิ่งในร้านในอินเองวางแผงไปได้เพียงวันเดียวก็ติดท็อป 10 เบสเซลเลอร์นิยายขายดีประจำร้านในอินโดยใช้เวลาเพียง 1 วันเท่านั้นและล่าสุดในเวอร์ชั่นหนังสือเสียงที่เพิ่งอัพลงเว็บไปได้เพียง 9 ชั่วโมงก็ติดอันดับ1และอันดับ2นิยายเสียงยอดโหลดสูงสุดรายวันโอ้โหอะไรจะปังขนาดนั้นครับเนี่ยและด้วยความปังปัวนี้ทางเราเองจึงขออนุญาตจัดโปรโมชั่นคืนความสุขและกำไรให้พี่ๆท่านผู้ฟังโดยการจัดโปรหนังสือเสียงลด 50% ทั้งเล่มหลักและเล่มพิเศษในเล่มหลักจากราคาปกติ399 บาทลดเหลือเพียง199 บาทเท่านั้นในเล่มพิเศษจากราคาปกติ249 บาทลดเหลือเพียง124 บาทเท่านั้นจำกัดระยะเวลาดาวน์โหลดเพียง3 สัปดาห์นาทีทองแบบนี้พี่รีบไปดาวน์โหลดกันด่วนนะครับเพราะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณครับ